หน่วยที่5ครับหน่วยการเรียนรู้ที่5เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหาค่าอำนาจจำแนกของเครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผลนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบทดสอบนะครับซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้อยากจะให้พวกเราได้มีโอกาสฝึกในการหาค่าอำนาจจำแนกนะครับเราก็จะมีอยู่4วิธีหลักๆด้วยกันนะครับวิธีแรกก็คือจะเป็นการหาค่าอำนาจจำแนกโดยวิธีการตรวจให้คะแนนนะครับอันนี้ก็จะไม่ได้ยากมากนะครับหรืออาจจะใช้สูตรสัดส่วนนะครับอันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งหรือจะเป็นการหาค่าสหสัมพันธ์แบบ point by serial นะครับอันนี้ก็ยากขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับเราก็มีสูตรแล้วก็มีวิธีการฝึกทำด้วยส่วนวิธีสุดท้ายก็จะเป็นวิธีที่ตัวผมอาจจะคุ้นเคยมากที่สุดนะครับก็คือการใช้ตารางของจุงเตฟานในการที่จะมาคำนวณหาค่าอำนาจจำแนกนะครับเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของค่าอำนาจจำแนกเนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยว่ามันหมายถึงอะไรจริงๆเวลาเราพูดถึงค่าอำนาจจำแนกนะครับมันก็หมายถึงการที่เป็นคุณสมบัติหนึ่งของเครื่องมือเราแหละของแบบทดสอบเราที่สามารถที่จะจัดกลุ่มหรือแยกกลุ่มของผู้เรียนของผู้ตอบแบบสอบถามหรือผู้ที่ทำการประเมินในเครื่องมือของเรานะครับออกจากกันได้เช่นแบบทดสอบเนี่ยเราสามารถแยกคนเก่งกับคนที่มีคะแนนอ่อนเนี่ยออกจากกันได้หรือคนที่ตอบแบบสอบถามเราที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยออกจากกันได้นะครับโดยค่าของค่าอำนาจจำแนกเนี่ยก็จะมีค่าอยู่ระหว่างบวก1ถึงลบ1นะครับเพราะฉะนั้นเป็นบวกเป็นลบนะครับค่าที่เราคิดว่าเหมาะสมในการที่จะเอามาใช้เป็นเครื่องมือหรือเป็นข้อสอบที่เราจะเอามาใช้กับกลุ่มเป้าหมายของเราได้ก็คือต้องมีค่าเข้าใกล้1นะครับเพราะฉะนั้นค่าที่เป็น0หรือเป็นลบเนี่ยแสดงว่าเป็นค่าอำนาจจำแนกที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเขาก็มีการแจกแจงระดับของค่าอำนาจจำแนกไว้ดังนี้ครับเกณฑ์ระดับค่าอำนาจจำแนกนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะจัดเป็น4กลุ่มใหญ่ๆหลักๆก็คือกลุ่มที่เราคิดว่ามีค่าอำนาจจำแนกต่ำก็ควรจะตัดทิ้งไปนะครับอย่างที่บอกว่าเกณฑ์จะอยู่ที่บวก1จนถึงลบ1นะครับถ้าเราเรียงลำดับจริงๆคือถ้ากลุ่มแรกเนี่ยเราคิดว่าควรจะตัดทิ้งก็คือที่มีคะแนนน้อยกว่า 0.19 นะครับ 0.19 ลงไปที่0ไปติดลบเนี่ยเราถือว่าเป็นข้อสอบที่มีค่าอำนาจจำแนกต่ำควรตัดทิ้งนะครับไม่ควรจะเอามาใช้ในกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่มีค่าอำนาจจำแนกพอใช้นะครับอาจจะต้องมีการปรับปรุงตัวเลือกหน่อยหรือข้อคำถามนิดหน่อยนะครับเพื่อจะให้มันมีค่าอำนาจจำแนกที่ดีขึ้นนะครับค่าที่ว่านี้ก็จะอยู่ที่ 0.2 ถึง 0.29 นะครับอันนี้เราก็ถือว่ามีค่าอำนาจจำแนกพอใช้นะครับถ้าปรับปรุงนิดหน่อยก็อาจจะมีค่าอำนาจจำแนกที่ดีขึ้นนะครับส่วนค่าอำนาจจำแนกที่เราคิดว่าดีแล้วก็ควรจะเอามาใช้ได้เลยเนี่ยก็คืออยู่ระหว่าง 0.30 จนถึง 0.39 นะครับนี่เราถือว่าดีแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับก็ควรจะมีค่าอำนาจจำแนกตั้งแต่ 0.40 จนถึง 1 อันนี้เราถือว่ามีค่าอำนาจจำแนกสูงแล้วก็เหมาะกับการเอามาใช้ในการทดสอบหรือประเมินผู้เรียนของเราได้ครับผมกรณีที่น่าสนใจกรณีหนึ่งนะครับก็คือเมื่อเราคำนวณมาแล้วเนี่ยได้ค่าอำนาจจำแนกเป็นลบนะครับอันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันหมายความว่าตัวข้อสอบเนี่ยไม่สามารถที่จะจำแนกคนเก่งคนอ่อนได้ความหมายความว่าถ้าข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ยากเนี่ยแต่คนอ่อนตอบได้คนเก่งตอบผิดอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าไม่สามารถจะจำแนกได้ว่าเป็นข้อสอบที่ดีได้นะครับอันเนื่องมาจากอาจจะเฉลยผิดนะครับการตรวจให้คะแนนผิดนะครับให้คะแนนคลาดเคลื่อนไปหรือตัวข้อสอบอาจจะยากมากจนเกินไปนะครับตกลงไม่มีใครทำได้เลยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดจากการคำนวณคะแนนค่าความยากง่ายแล้วติดลบได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาที่เราจะพิจารณาว่าค่าความยากง่ายแค่ไหนที่เราจะเอามาใช้ได้จริงๆเมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่ามีอยู่4กลุ่มด้วยกันนะครับแต่เขาก็อนุโลมได้ว่าถ้ามีค่าอำนาจจำแนกตั้งแต่ 0.20 ขึ้นไปเนี่ยเราก็ถือว่ายอมรับได้ที่จะเอามาใช้ในการประเมินผู้เรียนของเราต่อไปนะครับข้อสอบที่มีค่าอำนาจจำแนกที่ดีเนี่ยจะมีสัดส่วนของคนเก่งคนปานกลางคนอ่อนเนี่ยเท่ากับ16 ต่อ 68 ต่อ 16เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้แต่ละวิธีมารู้คอนเซปต์แต่ละวิธีนะครับในการหาค่าอำนาจจำแนกอย่างที่บอกไปว่าเราจะเรียนรู้4วิธีในบทเรียนนี้นะครับอย่างวิธีแรกเป็นวิธีการตรวจให้คะแนน
นะครับก็คือเวลาที่เราต้องการจะหาค่าอำนาจจำแนกเนี่ยแน่นอนแหละเรามีแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปทดลองใช้กับกลุ่มไปทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างของเรานะครับแล้วก็ตรวจให้คะแนนให้เรียบร้อยเรียงลำดับคะแนนจากคะแนนมากนะครับคะแนนสูงไปหาคะแนนต่ำนะครับแล้วก็เลือกกลุ่มที่มีคะแนนสูงออกมา1 ใน 3ของกลุ่มตัวอย่างของเรานะครับกลุ่มนี้เราก็จะเรียกว่ากลุ่มที่มีคะแนนสูงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเลือก1 ใน 3เหมือนกันของกลุ่มตัวอย่างของเรานะครับเป็นกลุ่มที่มีคะแนนต่ำนะครับเราก็จะได้ข้อมูล2กลุ่มพอได้ข้อมูล2กลุ่มนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปคำนวณในสูตรกันซึ่งสูตรเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในบทเรียนกันต่อไปครับในการคำนวณหาค่าอำนาจจำแนกนะครับด้วยวิธีการตรวจให้คะแนนเนี่ยจริงๆก็มีการแบ่งกลุ่มสูงกลุ่มต่ำด้วยหลายวิธีด้วยกันนะครับอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มสูงกลุ่มต่ำแบบ 25% นะครับ 27% หรือ 33% หรือเอาแบบง่ายเลยก็คือ 50% นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเพื่อง่ายต่อการคำนวณของเราเนี่ยแล้วก็วิธีที่นิยมใช้มากที่สุดก็คือใช้ 27% วิธีการหาค่าอำนาจจำแนกนะครับวิธีที่2เราเรียกว่าการใช้สูตรสัดส่วนนะครับจริงๆวิธีนี้ไม่ได้แตกต่างจากวิธีแรกนะครับก็คือตรวจให้คะแนนแล้วก็นำคะแนนมาเรียงจากคะแนนสูงไปคะแนนต่ำนะครับแล้วก็เอาผลจากคะแนนที่ว่าเนี่ยนะครับไปเข้าสูตรสัดส่วนซึ่งเป็นสูตรที่ง่ายมากเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในบทเรียนกันครับว่าสูตรสัดส่วนเป็นอย่างไรวิธีที่3นะครับในการหาค่าอำนาจจำแนกวิธีนี้มีข้อตกลงเบื้องต้นอยู่ว่าตัวผู้เรียนตัวข้อสอบนะครับผู้เรียนต้องทำถูกจะให้1คะแนนทำผิดจะให้0คะแนนถ้าลักษณะของข้อสอบเป็นแบบนี้นะครับเราจะใช้วิธีการหาค่าสหสัมพันธ์แบบ point by serial นะครับแล้วก็พอได้คะแนนแล้วเอาไปคำนวณในสูตรเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในบทเรียนกันครับวิธีสุดท้ายนะครับที่เราจะเรียนรู้กันในการคำนวณหาค่าอำนาจจำแนกนะครับก็คือการใช้ตารางของจุงเตฟานนะครับซึ่งอันนี้ก็จะอำนวยความสะดวกนะครับเพราะว่าเป็นตารางสำเร็จรูปที่เราสามารถไปเปิดได้เลยแต่ว่าลักษณะของการคำนวณก็คล้ายๆกันครับก็คือตรวจให้คะแนนนะครับก็เรียงลำดับคะแนนจากคะแนนสูงไปหาคะแนนต่ำนะครับโดยที่จะเลือกโดยจุงเตฟานเนี่ยจะใช้เกณฑ์ในการเลือกคือ 27% ของกลุ่มเก่งนะครับหรือกลุ่มสูงกับ 27% ของกลุ่มอ่อนหรือกลุ่มต่ำเนี่ยนะครับมาใช้ในการคำนวณแล้วก็พิจารณาแต่ละข้อว่าข้อนี้กลุ่มสูงตอบถูกหรือตอบผิดกี่คนนะครับกลุ่มอ่อนตอบถูกหรือตอบผิดกี่คนนะครับหลังจากที่เราแจกแจงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเอาผลจากคะแนนเนี้ยนะครับมาคำนวณสัดส่วนของกลุ่มสูงกลุ่มต่ำแล้วก็นำผลเนี้ยไปเปิดตารางนะครับซึ่งจริงๆแล้วตารางของจุงเตฟานเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันสามารถคำนวณของผู้เข้าสอบเป็นจำนวนมากได้นะครับแล้วพอเปิดตารางเนี่ยจะได้ค่าที่เป็นค่าทศนิยมออกมาด้วยนะครับแล้วข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือสามารถบอกค่าความยากง่ายของข้อสอบได้ด้วยเช่นกันประโยชน์ของการหาค่าอำนาจจำแนกของแบบทดสอบนะครับจริงๆก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับการหาค่าความยากง่ายนะครับก็คือว่าเป็นเกณฑ์ในการที่พิจารณาในการปรับปรุงแก้ไขข้อสอบนะครับหรือแบบทดสอบของเราเนี่ยแต่ละข้อว่าจริงๆข้อนี้ถ้ามีค่าอำนาจจำแนกที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขหรือเป็นไปตามเกณฑ์ที่เรากำหนดเนี่ยเราอาจจะมาปรับปรุงตัวช้อยส์หรือตัวเลือกของเรานะครับให้มันมีความเหมาะสมในแต่ละข้อมากขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือคล้ายๆกันก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการข้อสอบที่เป็นข้อสอบคู่ขนานนะครับเราก็สามารถที่จะปรับปรุงข้อสอบให้มันมีความค่าอำนาจจำแนกเนี่ยที่มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันคล้ายคลึงกันนะครับจะได้เป็นข้อสอบคู่ขนานที่ถูกต้องเหมาะสมและก็เหมาะกับการเอาไปใช้งานจริงได้